สวัสดีครับกราบสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับคุณเข้าสู่ Block Follow Channel ครับผมค่ำคืนนี้ก็มาทักทายเพื่อนๆกันนะครับในวันนี้มีใครบ้างที่รู้จักกับสายนี้นะครับเป็นสายจานดาวเทียมเขาเรียกว่าสาย RG6 นะครับแล้วก็ปัญหาอย่างหนึ่งที่เราพบกันบ่อยเวลาที่เราดูจานแล้วมันแบบสายมันชำรุดแล้วสายมันชำรุดนะฮะเราจะแก้ไขยังไงนะครับมันชำรุดโดยที่เราไม่ต้องตามช่างนะครับเราไม่ต้องตามช่างเราก็วันนี้เดี๋ยวเรามาทำกันเลยว่าวิธีการนะครับวิธีการเข้าหัว F นะครับเวลาที่มันนะครับมันหลุดออกนะครับมันหลุดออกกันแบบนี้นะฮะเราจะทำการแก้ไขยังไงนะครับวิธีการแก้ไขง่ายๆโดยปกติแล้วนะครับในคนที่เป็นช่างนะครับจะมีตัวนี้นะครับสำหรับปอกสายนะครับแค่ง่ายๆนะครับเอาอย่างนี้นะครับตอนนี้คุณผู้ชมทางบ้านนะครับเตรียมอุปกรณ์มีไหมครับครีมนะครับคัตเตอร์นะครับเพียงแค่2อย่างนะครับเพียงแค่2อย่างนะครับหรือจะเป็นกรรไกรที่เป็นกรรไกรที่แข็งแรงที่สามารถตัดไอตัวสายขาดได้นะครับก็ได้นะครับถ้าหากว่าคุณผู้ชมทางบ้านตอนนี้นะครับไม่มีนะฮะไม่มีครีมนะไม่มีครีมโอเคสิ่งที่เราจะใช้มีเพียงแค่2อย่างเท่านั้นแค่นี้ครับผมคุณผู้ชมทางบ้านจะทำได้แน่นอนนะครับโอเคนะครับสายนะครับสาย RG6 เห็นไหมฮะมันจะเราตัดออกกันเลยนะฮะเราตัดออกเลยนะฮะตัดแบบนี้เลยครับเป็นแบบนี้นะฮะตัดออกนะครับเราจะใช้ตัวคัตเตอร์นะฮะแต่ถ้าหากว่าเป็นช่างนะครับถ้าหากบ้านไหนมีนะฮะก็จะใช้แบบนี้นะฮะแค่หมุนนะหมุนนะฮะแค่นี้เองนะฮะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมมันจะเป็นร่องนะฮะดึงออกมาปุ๊บเห็นไหมฮะสายออกมาแบบนี้นะฮะมันก็จะพอดีนะฮะแล้วก็เอาตัวใยเป็นใยนี่ออกมานะฮะเป็นลวดเส้นลวดเล็กๆเนี่ยฮะออกมาอย่างนี้นะฮะโอเคจากนั้นไงครับก็เราจะใส่เป็นหัว F นะครับเสียบเข้าไปนะครับแค่นี้เองครับแต่ทีนี้วันนี้ผมจะมาพูดเพียงแค่วิธีการใช้คัตเตอร์ในการทำนะครับโอเคเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยตัดออกกันแล้วตัดก่อนเลยนะครับดูนะครับผมแนะนำนะครับให้ตัดประมาณนี้นะฮะประมาณนี้นะดูนะครับประมาณนี้ประมาณกี่เซนดีประมาณนี้ประมาณกี่เซนดีนะค่อยๆนะครับค่อยๆหักแบบนี้นะฮะโดยที่ข้างในนะฮะเห็นไหมฮะเราเอาเฉพาะปลอกสีขาวนี่ออกก่อนนะฮะถ้าหากว่าสายของคุณผู้ชมตอนนี้นะฮะเป็นสีดำก็ปลอกแบบให้เป็นแบบนี้นะฮะ เห็นไหมฮะมันจะมีเหลือใยนะฮะใยเส้นฝอยๆนะฮะแบบนี้นะครับให้เราเคลียร์ออกนะครับเคลียร์ออกให้หมดนะครับลงมาข้างล่างหมดเลยนะฮะมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะเห็นไหมฮะจากนั้นนะครับให้เราทำยังไงนะฮะตรงนี้ครับผมทำตามเลยนะครับผมก็คือตัดนะครับเห็นไหมฮะโอเคนะฮะตัดนะครับประมาณนี้นะฮะโอเคตัดเลยโอเคมันก็จะเป็นในลักษณะนี้ออกมาเห็นไหมฮะง่ายไหมง่ายเนอะแล้วทีนี้ทำไงครับใช้ตัวของ F นะครับก่อนอื่นเลยนะครับเคล็ดลับง่ายๆเลยนะครับอย่าให้ฝอยทองแดงฝอยเป็นอลูมิเนียมตรงเป็นตัวใยตัวนี้นะครับไปโดนในส่วนของแกนกลางทองแดงเด็ดขาดนะอย่าให้ไปโดนนะฮะเพราะถ้าหากไปโดนแล้วเนี่ยแน่นอนเวลาเสียบเราเสียบกล่องไม่ว่ากล่อง PSI หรือกล่องอะไรก็แล้วแต่นะฮะมันจะช็อตนะครับมันจะไม่มีสัญญาณนะครับโอเคเดี๋ยวเราดูดีๆนะฮะแล้วเสียบเข้าไปนะดันเข้าไปเลยดูด้วยนะครับทองแดงก็จะออกมานะฮะ
เห็นไหมฮะให้เป็นในลักษณะแบบนี้นะเห็นไหมฮะเห็นชัดไหมฮะตัวแกนกลางข้างในเห็นไหมเป็นใยสีขาวๆนะฮะชนกับขอบพอดีนะฮะเห็นไหมชนกับขอบพอดีนะฮะลักษณะแบบนี้นะฮะเห็นไหมฮะแสงแฟลชมันประมาณนี้ครับผมแค่นี้เองครับง่ายๆนะครับแล้วเราดูพยายามดูว่าฝอยนะครับมันเป็นไงครับเอาภาษาบ้านๆเลยไอ้ฝอยเนี่ยฝอยใหญ่ๆเนี่ยนะครับอย่าให้โดนทองแดงเด็ดขาดเลยนะครับแค่นี้เองนะครับก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะฮะเป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆและพี่ๆทุกคนทำได้ไหมฮะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะครับแต่สำหรับเพื่อนช่างคนไหนที่รู้แล้วนะครับยังไงก็ถ้าหากผมพูดอะไรออกไปแล้วมันผิดหลักหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับยังไงก็ขอโทษด้วยนะครับแล้วก็ยังไงก็ชี้แนะด้วยแนะนำด้วยนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับอย่าลืมก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมกด Subscribe นะครับแล้วกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆจากผมด้วยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ Blockfollow ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปผมจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นเดี๋ยวเรามาติดตามกันเลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอลาเพื่อนๆและพี่ๆน้องๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บ